วันนี้นะครับก็ได้พามาเที่ยวชมน้ำตกนะครับซึ่งถือว่าเป็นน้ำตกที่สวยอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดกำแพงเพชรนั่นก็คือน้ำตกคลองลานนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับเดินตามไปดูนะครับนี่คือสภาพแวดล้อมต่างๆเขียวชอุ่มนะครับแมกไม้ธรรมชาตินะครับแล้วก็ได้ยินเสียงนกนะครับร้องถ้าใครสนใจนะครับก็เข้ามาได้เลยนะครับคือมีค่าเข้านะครับก็คือคนละ30 บาทนะครับถ้าเอารถเข้ามาก็40นะครับชาวต่างชาติด้วยนะครับต้นไม้โอ้โหสวยงามมากเลยครับได้ยินยังครับได้ยินยังเสียงน้ำวันนี้ผู้คนนะครับก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับน้ำตกคลองลานนะครับมีน้ำลึก 1.5 เมตรนะครับสวยงามมากติงติงติงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแบบใกล้ชิดนะครับตามกันมาเลยยิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับมีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีมากขึ้นเพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศที่เยือกเย็นนะครับแล้วก็มาเล่นน้ำตกด้วยที่สำคัญนะครับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าจะมานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำตกนะครับจะมีหินมากมายนะครับบางทีอาจจะทำให้ท่านได้รับความบาดเจ็บนะครับจากหินนะครับ